บางทีเราไม่ผิดเลยแต่มีคนมาว่าเราผิดอย่างโน้นอย่างนี้บางทีเราก็อยากจะแก้นะอยากจะพูดบางทียิ่งพูดก็ยิ่งมีปัญหาบางครั้งไม่พูดเลยดีกว่าให้มันจบไปที่ใจเราถ้าใจเขาไม่จบเราก็ทำอะไรไม่ได้เขาให้เราผิดเราก็ผิดก็ได้เธอสบายใจฉันยอมรับผิดจะถามทำไมให้ใจไม่จบนะใจไม่จบก็เจ็บตามมาเจ็บเพราะคิด